ชุดคอมเพรสเซอร์ในขณะที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ตัวมูเล่จะหมุนตามปกติเพราะสายพานโยงติดกับตัวเครื่องยนต์แต่เมื่อคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานเพราะมูเล่กับคอมเพรสเซอร์การทำงานก็โดยอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าคัตแม่เหล็กคัตแม่เหล็กนี้จะทำงานโดยรับกระแสไฟฟ้าจากโทโมสตัตทีนี้เราก็ต้องมาตรวจเช็คสวิตช์ออนออฟของโทโมสตัตในห้องโดยสารการตรวจเช็คเซนเซอร์การทำงานของแอร์เนื่องจากเปิดแอร์แล้วไม่ทำงานสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์จะไม่มีความเย็นนี่ก็มาเป็นรายการถอดเช็คการเซ็นเซอร์น็อตตัวนี้ขีดมือออกถอดน็อตเสียงทองร้องอีน็อตครับและก็เอาชุดนี้ออกแกะล็อกทีละชุดทีละชุดทีนี้จากการถอดก็จะได้แบบนี้เสร็จเราก็มาถอดตัวนี้ออกไฟสวิตช์ไฟผ่าหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินปลดล็อกแล้วก็ชักออกขี้ฝุ่นมากตัวนี้เปิดสวิตช์ AC นี่เปิดพัดลมทีนี้เรามาดูตัว AC ว่าขัดข้องอะไรไหมตรงไหนทำไมไม่ทำงานจะมาต่อมันนี่มันจะเป็นตัวควบคุม AC Air Control ถ้าเราหมุนมันจะเป็นเกือกม้าหมุนก็จะความต้านทานจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉะนั้นต้องดูชุดนี้ไปต่อกับอะไรน่าจะไปต่อกับตัว
เซ็นเซอร์นะครับตัดเครื่องดูลองเปิดแอร์ดูอยู่ในเกียร์เปิดแอร์คอยเย็นทำงานไหมมีความเย็นไหมไม่มีเกิดจากเรามาเปิดแอร์สุดความเย็นพัดลมแล้วเปิดความเย็นสุดแล้วมาเร่งเครื่องที่ 2,000 รอบเอาความเย็นไปเยอะนี่ทำงานนี่ถอดสายไฟที่จุดบุหรี่ออกแล้วก็ถอดน็อตชุดล็อกตัวคอนโซลปรับแต่งแล้วก็ถอดชุดหน้ากากออกมาเพื่อในการปฏิบัติงานที่ง่ายขึ้นในชุดนี้ก็นำไปล้างเสียถอดแล้วก็เช็ดล้างถูนะครับถูทำความสะอาดที่ฝุ่นให้ทั่วเพื่อความสะอาดไหนๆก็ถอดแล้วนะครับทีนี้ผมก็ถอดชุด VR ไม่ใช่ VR The World นะครับเป็น VR Volume Resistor ที่ผมคาดว่าน่าจะเสียซึ่งเป็นตัวควบคุม Air Control ในการหมุนแท็กทีนี้เรามาเช็คดูว่า AC หรือตัวควบคุม สตาร์ทรถปิดให้หมดสตาร์ทนะครับแล้วก็เปิดแอร์จะมีแต่เสียงลมเปิดตัวคอนโทรลแอร์ตัวนี้ก็ไม่ทำงานฉะนั้นเราจะมาทำการช็อตดูซึ่งผมไม่มีตัวช็อตเช็คครีมมาช็อตให้ดูจะฟังเสียงดังแคลกการต่อน้ำสัมผัสของคอนเดนเซอร์ตัวมูลลี่เปิดไม่ทำงานทีนี้ปิดเราจะมาช็อตดูช็อต2 จุดนี้ดูก่อนทำงานไหม
ทำงานมาเปิดสวิตช์แล้วมาแตะน็อตทำงานไหมก็ไม่ทำงานแตะช็อตนี่เครื่องยนต์เร่งขึ้นแสดงว่าทำงานแล้วนะครับเอาออกตัวมูเล่จะจากความเย็นก็เริ่มลดหายลงแผ่วลงแผ่วลงทีนี้ไม่มีตัวเช็คอุณหภูมิให้ท่านผู้ชมดูจะอยู่อีกที่หนึ่งก็คือที่บ้านฉะนั้นจะทำยังไงให้รู้ว่าเย็นไม่เย็นได้แต่ฟังเสียงเครื่องยนต์ทำงานเราแตะใช่ไหมไม่ทำงานใช่ไหมฮะมาแตะช็อตตรงนี้ลึบรู้สึกว่าเย็นขึ้นแต่ตัวท่านผู้ชมเองก็จะไม่รู้ว่าเย็นหรือไม่เย็นเป็นการหลอกหรือเปล่าให้สังเกตถ้าผมเอาทีมออกตัวเครื่องยนต์ก็จะชะลอลงเอาออกนะครับลึบเห็นไหมครับตัวมูเล่จะตัดออกจากจะหยุดการทำงานฉะนั้นถ้าเราทำการต่อตรงก็จะได้หรือไม่ก็ต้องซื้อตัว R มีซิสเตอร์เกือกม้ามาใส่แทนใส่ใหม่จบจำสายนะครับหาสายมาจำช็อตลูกโอ้ช็อตนะครับโอ้ช็อตเลยเพื่อใช้งานนี่ลองกดสตาร์ทเครื่องดูลองทำงานกดปาดตรงนี้ปิดดูลองเปิดแอร์ดูคอมเพรสเซอร์ทำงานเลยหรือเปล่าไม่ต้องเปิดสวิตช์ลองเปิดสวิตช์ดูมีแต่พัดลมตั้งคีบเลยคอมเพรสเซอร์ทำงานแบบนี่เราก็ไปดูคอมเพรสเซอร์ทำงานสวิตช์คอนโทรลตัวนี้สรุปแล้วที่แอร์ไม่ทำงานก็
จะเป็นตัวนี้มีแต่ลมแต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟให้กับมูเล่เพื่อดูดคอมเพรสเซอร์เสร็จเราลองปิดดูนะปิดป๊อกจะมาดู